เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยอย่างแรกวันนี้วันแรกเราจะเรียนฝั่งวันนี้เราสรุปว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกันนะครับ วันนี้เราจะหาลิสต์ให้ได้ตั้งแต่รับนะครับ เราจะหาลิสต์เริ่มต้นเนี่ยเราจะหาที่ไหนยังไงนะครับ ข้อที่2ก็คือการโทรหาลิสต์แล้วก็คุยเล่นให้ได้ใจจะพูดยังไงนะครับ ข้อที่4ก็คือเกี่ยวกับการถ่ายภาพข้อ5ก็คือทำข้อมูลลงประกาศและข้อ6เนี่ยก็คือการใช้โปรแกรมมาช่วยตั้มจะบอกว่าการใช้โปรแกรมช่วยเนี่ยมันดีมากอย่างหนึ่งคือเคยเป็นเหมือนกันครั้งหนึ่งที่อัปประกาศเองพอเราลงประกาศปุ๊บอัปประกาศเองเสียเวลาไปครึ่งวันถูกต้องครับแต่พอมีตัวเนี้ยเรากดคลิกเดียวปั๊บอาบน้ำออกมาเสร็จแล้วมันมีเลขาครับใช่เดี๋ยววันนี้ตั้มจะสอนตรงนี้ตอนช่วงท้ายของวันนะครับโอเคใครสงสัยตรงไหนถามได้เลยโอเคเราจะเรียนกันทั้งหมดเนี่ย11ข้อแต่หลังจากเราออกจากห้องนี้ไปเนี่ยเริ่มต้นเราฝึกทำทั้ง11ข้อนะคะแต่ข้อไหนที่เราเริ่มรู้ตัวว่าไม่ถนัดเราอาจจะหาคนมาช่วยพอเห็นภาพไหมคะเหมือนกระจายงานออกไปแล้วก็แบ่งรายได้แล้วแต่ละคนครีเอทของตัวเองเลยค่ะทุกวันนี้แพทก็ไม่ลงประกาศเองโง่คอมพิวเตอร์ทำไม่ค่อยได้30 กว่าคนไหน3 กว่าจะทำไม่ค่อยได้นะถ้า2คือตอนที่2เนี่ยยังแบบเขาลงประกาศมาเดียวเองที่ทำเป็นวันเลยเว้ยทำไม่ได้แต่จะให้ยกหูโทรศัพท์เราออนโฟนได้ทั้งวันโหตะลุยได้ทั้งวันเลยอย่างนี้เขาเรียกแบ่งงานกันทำนะคะโอเคเริ่มเลยอันที่1โอเคเซ็กซี่ป่ะถ่ายรูปแต่เลยวิธีหาทรัพย์ให้ขายได้ตั้งแต่รับนะครับโอเคให้เดาไหมวิธีหาลิสต์ให้ได้ถ้าถามอย่างนี้นะสมมติวันนี้เราจะเปิดเต็นท์รถนึกภาพเป็นเต็นท์รถกันมือ2เราต้องฝึกดูรถเก่งๆป่ะเฮ้ยมองพัดไม่ต้องสนใจนะเราต้องฝึกดูรถเก่งๆป่ะถ้าเราดูรถแล้วมันพลาดแล้วเอามันตั้งอยู่ในเต็นท์เรา6 เดือนต้นทุนจมปะจมเลวร้ายที่สุดของต้นทุนจมคืออะไรขายขาดทุนไหมเริ่มต้นมือใหม่อาจจะขายขาดทุนถูกปะเอาใหม่ลบภาพรถยนต์ออกไปทรัพย์ที่เราเอามาขายเนี่ยตัวอสังหาริมทรัพย์เนี่ยบ้านที่ดินคอนโดเราต้องควักเงินไปก่อนปะไม่ต้องเลยนะเราไม่ต้องควักเงินแม้แต่แบบ500,000แต่ยังไม่มีควักฉะนั้นเราจะต้องวิเคราะห์ว่าทรัพย์ที่เราเลือกเข้ามาหน้าตามันดูเป็นยังไงน่าจะขายได้ไหมเหมือนดูสาวเลยนะคะดูสาวพัดไม่ได้บอกว่าขี้เหร่แต่งไม่ออกไม่ใช่หาข้อดีของเขาให้เจอแล้วดูว่าสาวคนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดโดยทั่วไปไหมค่าสินสอดเท่าไหร่ถ้าแบบนึกภาพแต่ยังโสดอยู่ป่ะอันนี้นึกภาพดูตัวอย่างเงี้ยแพงไหมมากแพงไหมคะพัดแพงปะถ้าเทียบกับของแล้วถูกเลยแต่ถ้าไม่เทียบกับพัดก็แพงเหมือนกันคือฉันจะตั้งค่าตัวฉันแพงมีหลังห้องตบมือเวลาเลือกทรัพย์เลือกในแบบที่คิดว่าเป็นความอยู่ในความต้องการของตลาดไหมแล้วคนควักกระเป๋าให้ได้ไหมเทียบเป็นรถใหม่จะได้เห็นภาพระหว่างเราเป็นเต็นท์แล้วเราจับโตโยต้ามาขายกับเราจับแบบเบนซ์ไม่ต้องเบนซ์เอาไฮโซเอารถแบบไม่ตลาดไม่ตลาดฟอร์ดลัมโบกินี่เยอะไปปะอะไรก็ตามที่ชื่อไม่ติดหูถ้าเราเริ่มต้นเราจะเลือกทรัพย์แบบไหนมาขายเลือกรถยี่ห้อไหนมาขายตอบดังๆโตโยต้าถูกปะฮอนด้าถูกปะเบนซ์ก็ยังพอได้ถูกปะแต่เราคงไม่ไปจับอะไรก็ไม่รู้มาขายเพราะอะไรคะเพราะอะไรเพราะกลุ่มคนซื้อเยอะหรือน้อย
น้อยถูกต้อง เห็นภาพนะ ไปต่อแล้วนะ ไปต่อแล้วนะ ซับตลาด เดี๋ยวค่อยลงดีเทลว่าซับตลาดคืออะไร เทียบกับโตโยต้าแล้วมันเป็นอะไรได้บ้าง อือฮึ อืม ครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวทุกคนต้องดูนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยตั้มจะให้ทุกคนหาลิสต์นะครับ โอเค วิธีหาลิสต์นะครับ ตั้มจะให้หลักๆ ถ้าเกิดทุกคนเวลาเริ่มต้นในการหาลิสต์จดนะครับ มีอยู่ 4 เว็บนะครับ ในการหาลิสต์ จะบอกว่าการหาลิสต์เนี่ยมีหลายวิธีทุกคนก็รู้นะครับ อย่างแรก มีเว็บอะไรบ้างไหนลองตะโกนชื่อเว็บอสังหามาซะหน่อยแล้วใครรู้บ้าง ดีพอ ไทยโฮมทาวน์ ดีพอพัตตี้ ประกัน .com ดีพอพัตตี้ ที่ดิน108 ที่ดิน108จะที่ดินเยอะ จะเป็นที่ดินเยอะนะครับ โอเค ก็ถูกต้องนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มนิดนึงก็คือขายดี .com นะครับ4เว็บนี้นะครับทวนอีกรอบนะครับดี property ไทยโฮมทาวน์ประกาศ .com แล้วก็ขายดี .com นะครับเว็บที่เจอในหน้าเยอะดี property แต่ว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยก็ดี property เยอะเหมือนกันคนที่มาหาเจอเรา แต่ว่าถ้าที่ตั้มดูเนี่ยรีเสิร์ชมาเนี่ยครับขายดีกับเจอเจ้าของได้เยอะ ขายดีเนาะ เทคนิคนะคะ เทคนิคเสิร์ชยังไงจะเจอเจ้าของ โอกาสเจอเจ้าของสูง โอเค ถ้าถามอย่างนี้ดีกว่าแล้วจะตกผลึกระหว่างเจ้าของเขาไม่ได้ทำอาชีพในหน้า กับอาชีพอย่างเราที่เป็นในหน้า คิดว่าคนไหนมีเวลามาตั้งใจมาอัพประกาศเยอะกว่ากันดังนะเราถูกปะเราถูกปะฉะนั้นประกาศของในหน้าส่วนใหญ่อยู่หน้าแรกหรือหน้าหลังเคลียร์ตรงกันนะคะทั้งห้องฉะนั้นถ้าจะเจอเจ้าของควรจะเปิดหน้าหลังค่ะ ก็อันนี้คืออันนี้ทุกโอเคทุกที่ครับเขาก็จะแนะนำให้เซิร์ชจากหน้าหลังนะครับ แต่จุดอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับลองไปทำดู คือหน้าหลังเนี่ยทุกที่อย่างที่เขาสอนเอเจนต์กันเขาก็จะให้เปิดจากหน้าท้ายๆโอเคก็ซึ่งมีโอกาสเจอเจ้าของจริง แต่เจ้าของเนี่ยก็จะเจอในหน้าโทรมาสวัสดีเขาบอกว่า10-20 สายแล้วน้องอันนึงนะครับถ้าไม่อยากไปเจอกลุ่มคนที่หมายถึงว่าเจ้าของที่ไม่ยอมให้ในหน้าขายทันทีตั้มแนะนำก็คือประมาณกลางๆนะครับกลางๆเนี่ยจะน้อยลงมาหน่อยกลางๆที่หลุดจากการเป็นเอเจนต์ไปครับและช่วงที่คนให้โอกาสเราในการเอาลิสต์มาขายเนี่ยครับก็คือเขาเคยประกาศไปแล้วประมาณ1 เดือนขึ้นไปจดนะคะ ประมาณ 1-2-3 เดือนเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะให้เรามาขาย เพราะอะไรครับ เพราะอะไรเดี๋ยวก่อนทำไมเขาถึงอยากหาตัวช่วยแล้วก็ขายไม่ได้ถูกต้องใช่ครับ หลายคนจะแบบเจอคนลงประกาศใหม่วันนี้เป็นเจ้าของปุ๊บโทรไป ส่วนใหญ่เขาจะสายหัว เพราะว่าเขาอยากลองขายเองดูก่อน แต่คือ1 เดือนเนี่ยมันเป็นสุดพิสูจน์แล้วว่าของมันไม่ได้ขายง่ายนะเขาเลยต้องการตัวช่วยนะครับก็เลยแนะนำว่าตั้งแต่1 เดือนขึ้นไป2 เดือน3 เดือนเนี่ยถ้าเกิดได้ช่วงเวลานี้ครับดีโอเคหน้ากลางไปถึงหลังระยะเวลา1-3 เดือนแล้วนะคะจดคีย์เวิร์ดได้นี่ครับหน้าตาของเว็บขายดี .com นะครับคีย์เวิร์ดที่3คำว่าเจ้าของขายเองคีย์เวิร์ดที่4คำว่าไม่รับนายหน้าอันนั้นแหละให้ดูใช่เวลาเซิร์ชนะครับให้ค่อนข้างสโคปลงไปหน่อยว่าเราอยากได้ที่ดินโซนไหนนะครับโซนไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่แล้วก็ใส่คีย์เวิร์ดลงไปอย่างดี property เขาจะให้ใส่คีย์เวิร์ดก็อาจจะใส่ว่าเจ้าของขายเองหรือไม่รับนายหน้ามันท้าทายมากนะจะบอก แล้วก็จะสนุกมากทางโล่งทางโล่งไม่รับในหน้าแต่ว่าในหน้าโทรส่วนใหญ่โทรป่ะไม่โทรแต่จะบอกเราควรโทรใช่จะบอกว่า
ตั้มเนี่ยได้ทรัพย์จากการที่เขาบอกไม่รับรายหน้าเนี่ย เยอะนะ โอเค โอเค แล้วกลัวยังที่มันผิดตกสัตว์นะ โอเคครับ สิ่งแรกที่ทุกคนจะเปิดขึ้นมาเนาะแล้วก็จะเจอเบอร์โทรอย่างนี้ โอเค อันนี้คือเห็นชัดเจนแล้วว่าเป็นนายหน้า Century 21 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีโลโก้ตรงเนี้ยจะเช็คยังไงครับว่าเขาเป็นนายหน้าหรือเป็นเจ้าของ ดูที่ประวัติหรือโทรถาม วิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ เอาเบอร์ตรงเนี้ยครับไปเซิร์ชใน Google คอปเบอร์เนี่ยครับ0970734103 อันนี้คือข้อสังเกตที่5นะที่น้องตั้มพูด เปิดมาสิ่งนี้เรียกว่าลายน้ำนะคะ ที่ทับอยู่บนรูปเนี่ยเขียนว่า Century 21 แปลว่าซับเนี้ยเป็นนายหน้าแน่นอน Century 21 คือชื่อโบรกเกอร์อสังหาเห็นอย่างเงี้ยปกติแล้วอ่ะไม่โทร แต่ถ้าเกิดรูปเนี้ยโผล่ขึ้นมาแล้วไม่มีลายน้ำเป็นโล่งๆแล้วเราอยากรู้ว่าคนนี้ใช่นายหน้าหรือเปล่า หรือเจ้าของให้ทำยังไง เอาเบอร์มือถือเขาใส่ใน Google หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ โอเค ใส่แล้วเนี่ยเห็นไหมคะเราใส่เบอร์ด้านบน ไม่ค่อยดี มองเห็นไหมสิ่งที่ขึ้นมาก็คือ อันที่1เซลล์คอนโดเคนซิงตันสุขวิทไร้ดาวอันที่2ให้เช่าคอนโดบ้านนันทสิริ 50,000 บาทอันที่3ขายคอนโดลุมพินีคาริก็แสนพระราม 3อันที่4เซลล์คอนโดเคนซิงตันสุขวิทไร้7คาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นเจ้าของหรือนายหน้าจะโทรไหมไม่โทรค่ะผ่านเลย กันเลยนะครับ นี่งานโอกาสเป็นนายหน้าสูง แต่ถ้าเกิดว่าเซิร์ชแล้วออกมาเป็นแบบนี้ นี่คืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ อีกเบอร์หนึ่ง อ่า 0918706055 อันแรกก็ขึ้นอะไรก็ไม่รู้คือไม่ขึ้นการขายทรัพย์เลย เห็นไหมคะ ไม่มีการขายทรัพย์เองมันแบบ แต่อาจจะมีนะครับก็คือขึ้นมา1หรือ2นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของได้เหมือนกัน หรือจะเป็นนายหน้าได้เหมือนกัน อันนี้อาจจะต้องลองโทรถามดู ข้อ5ข้อแล้วนะคะหันนะข้อ5คือลายน้ำกับเบอร์มือถือ ขาย1 ถึง 2ซับเป็นมีโอกาสเป็นเจ้าของ ขายเยอะๆไม่ต้องโทรไม่ต้อง make friend อ่ะไม่ต้องโทรไปไม่ต้องหาเจ้าของอย่างเดียวก่อน ครับ โอเคค่ะ เวลาเราจะหาเบอร์เนี่ยเพื่อที่จะนั่งโทรเนี่ยระหว่างหาได้1เบอร์แล้วโทรแล้วจดกับหาเอาไว้เลย10เบอร์แล้วโทรชอบแบบไหนแบบแรกหรือแบบหลังแบบหลังทุกวันนี้พัดทำแบบหลังเขียนนะคะ หาไว้เลยช่วงเวลาที่พัดใช้โทรจดได้นะคะพัดชอบโทรหาคนช่วงบ่ายประมาณ บ่าย บ่าย 2จนถึง4 โมงเย็นประมาณนี้ครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะว่าช่วงนั้นเป็นคนทำงานก็จะมีเวลาว่าง ใช่ คือมันเป็นช่วงเวลาที่ถ้าคนทำงานประจำแล้วเขามีทรัพย์อะเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นเฟซบุ๊กแล้วนะช่วงนั้นนะแต่ช่วงที่ไปถึงออฟฟิศจะเล่นเฟซบุ๊กเลยปะยัง ใช่ ช่วงเช้าส่วนใหญ่จะติดประชุมคุยงานอะไรเงี้ยครับ อ่า หลังจากทานข้าวสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่วงรีแลกซ์ไทม์ นี่ไง แต่ถ้าเกิดว่า5 โมงเย็นโทรได้ไหมจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้แบบต้องมีข้อจำกัดนะว่า5 โมงแล้วห้ามโทรคือโทรได้ แต่จะบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดหลัง5 โมงทุกคนเขาก็จะเริ่มเก็บกระเป๋า แล้วก็อยู่บนรถเดินทางนะครับก็อาจจะไม่มีสมาธิ แต่ถามว่าโทรได้ไหมโทรได้ พอได้ที่พัดโทรถึง0 ทุ่มถึงทุ่มหนึ่งอะโทรถึงทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มก็ได้ แต่ว่าก็ควรจะอยู่ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มเนาะไม่เกิน2 ทุ่ม ไม่เกิน2 ทุ่มมันน่าเกลียดละมันคือนิดนึงโดยเฉพาะเราไม่รู้จักเขามาก่อนโอเคจดอีกอันหนึงค่ะ
เสาร์อาทิตย์โทรได้เลย เสาร์อาทิตย์โทษครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้ตั้งแต่เช้าเลย นั่นเช้า ประมาณอย่าเช้ามากครับ ประมาณ 10 โมงเป็นต้นไป 10 โมงกำลังดีครับ คือเคยเจอเหมือนกันลูกค้าโทรมาถาม โทรมา6 โมงเช้า แล้วก็ครับง่วง เราเป็นในหน้าเราต้องระวังตัวนิดนึง ใช่ โอเค แล้วก็พัดขอจดอีกอันหนึง วันละ10 คอต่อเนื่อง 3 เดือน 10 ไม่สนใจว่าต้องได้ แต่ให้โทรวันละ10 เหมือนพระมหาชนกไหว้7 วัน 7 คืน ไม่เห็นฝั่งแบบนั้นแหละค่ะ วันละ10 เองนะ ไม่เยอะนะ อือฮึ โอเค โอเคครับ ให้ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาครับ เอาเลยนะ ให้ทุกคนลองหาโซนนะครับ ที่ตัวเองสนใจอยากจะหาลิสต์ อย่างเช่นตัวเองใกล้บ้านอยู่สมมุติอยู่รังสิตนะครับ ก็คือขายคอนโดเว้นวรรครังสิตอย่างนี้ก็ได้ เอาใกล้บ้านเป็นหลักใช่ไหม เอาใกล้บ้านเป็นหลั จะ ก ได้วิ่งไปเปิดได้ ใช่ครับ เพราะลิสต์ที่เราจะหา2ลิสต์นี้นะครับ เอาแค่2ลิสต์พอกรองด้วยนะครับ ก็คือเซิร์ช Google แล้วไม่ใช่ในหน้า เอาเป็นเจ้าของนะครับ โอเค วันนี้เราจะไม่เซฮัลโหลกับนายหน้าด้วยกันเอง เราจะหาเจ้าของ ถามว่าแล้วจะหาซับอะไรดีใช่ไหม ถ้าแนะนำเบื้องต้นนะครับซับ มันเดี๋ยวท ซับที่มีโอกาสขายได้ง่ายที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งคือคอนโด วันนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสสมมติใครใกล้คอนโดนะครับ อยากให้เซิร์ชหาคอนโดก่อน อันดับสองคือบ้านเดี่ยว อันดับสามทาวน์โฮม อย่างละ1ก็ได้คอนโดบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมหลักในการเลือกนึกถึงโตโยต้าไว้ แล้วก็นึกถึงโซนที่ใกล้บ้านเรา ช่วงราคา พัดยังไม่อยากให้โทรที่พัดยังไม่อยากให้โทรที่ดิน ที่ดินมีความยาก ที่ดินจะยากกว่าคอนโด และบ้าน และบ้านยากยังไงยากทุกสเต็ปเลย ยากทุกสเต็ป ป้ายเขาก็ไม่อยากให้ติดหลายอย่าง สัญญาก็จะไม่ให้ทำสัญญา อ่า เดี๋ยวเราจะเรื่องของสัญญาเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกคนลิสต์มาเลย4เว็บที่ตั้มบอกไปนะครับ ใครก็ได้เว็บไหนก็ได้ เหมือนดูตัวสาวเลยอะตอนเนี้ย แต่แค่ยังไม่เห็นสาวแค่นั้นเอง ดูแล้วก็เห็นสาวนิดหน่อยจากรูปอะค่ะกรองเบอร์เจ้าของนี่นะคะ หรือถ้าง่ายกว่านั้นก็คือเซิร์ชคำใน Google นะครับ แล้วก็บอกว่าขายคอนโด ใกล้บ้านเราอะ พระราม ที่ เก้า เราชอบอะ ขายคอนโดพระรามเก้าอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็จะมีเจอหลายโครงการ อืม แล้วก็หลายเว็บไซต์อาจจะมีทั้ง4เว็บนั้นเลยก็ลองเข้าไปดู อืม แล้วก็เปิดหน้าท้ายๆหรือหน้ากลางๆนะครับ แล้วก็เอาเบอร์ตรงนั้นมาเซิร์ชใน Google อีกทีหนึ่ง อืม ถ้าได้เราแคปเจอร์ไว้นะคะ แคปเจอร์ไว้นะครับ ถ้าเป็นคอนโดนะครับ แนะนำอยากให้ตั้งแต่2 ล้านขึ้นไป อันดับ2 ล้าน 2 ถึง 4 ล้าน 4อ่ะ ครับ โอเค แต่ถ้าบ้านเนี่ยก็ส่วนใหญ่บ้าน3 ล้านก็เริ่มมีน้อยแล้วเนาะ อืม ก็3 ล้านจนถึงประมาณ5 ล้านนะครับ ถ้าเป็นบ้าน ตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่มีความต้องการค่อนข้างสูง อันนี้เป็นสเต็ปแรกนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอเคนะ ถ้าถามนิดนึง มีใครรู้สึกว่าซับในตลาดน้อยบ้าง เจอในหน้าก็เยอะใช่ไหม ใช่ครับ แต่ถ้าเทียบกับซับอะซับเยอะกว่าหรือในหน้าเยอะกว่าพัดกับตั้มเนี่ย เวลาเราไปทำงานด้วยกันนะคะ พัดจะบอกว่า บางทีพัดก็ มองขับรถอยู่บนทางด่วนนะนั่งอยู่กับตั้มค่ะแล้วมองลงไปอะซับเยอะไหมสุดลูกหูลูกตาเลยนะซับอะแต่มีคำถามในใจว่าอะไรรู้ป่ะในหน้าดีๆไปไหนหมดวะในหน้าที่ทำงานเป็นน่ะน้อยนะคะ เทียบกับซับโอเคนะ ส
ถ้ามองว่าโอ้โหซับที่เราจะมีโอกาสเข้ามาให้เราทำเนี่ยจริงๆถ้าเราทำไปเรื่อยๆจะรู้ว่ามันมหาศาลจริงๆมันไม่ได้เกิดความรู้สึกว่าเอ้ยมีเอเจนต์เยอะต้องมาแบ่งก้อนเค้กกันไหมไม่มีความรู้สึกนั้นเลย มันมีแต่ว่าเอ้ยมาทำแล้วก็ให้วงการในหน้าเราเนี่ย ดีขึ้น ดีขึ้น ถูกมองดีขึ้นทั้งอุตสาหกรรมอ่ะ ใช่ เพราะว่าตอนนี้คนพูดถึงเรื่องในหน้าปุ๊บภาพบางคนจะติดลบเป็นเหมือนเรามาเอาเปรียบเขา แต่จริงๆแล้วในหน้าเนี่ยต้องมองว่าเป็นอาชีพที่ถ้ามองดีๆก็คือช่วยเหลือให้ทุกฝ่ายเนี่ยมาจบกันคือทุกฝ่ายแฮปปี้นะครับการทำงานเราต้องเป็นอย่างนั้น นะคะ เราจะไม่เอาเปรียบใครนะครับจุดยืนของเราเนาะ ใช่จุดยืนของใครคือไม่เอาเปรียบใครเลย คือเราจะต้อง มีะไรก็ หา พูด จุด ให้ตร ร่ว ง ม ใช่ครับ ของผู้ซื้อผู้ขาย เพราะว่าการได้เงินคนหนึ่งครั้งเนี่ย เราถ้าทำให้เขารู้สึกเสียใจหรือเสียรู้เนี่ย ก็คือแค่ครั้งเดียว แล้วมันก็เป็นกรรมกันไปอะนะโอเค โอเคครับ เริ่ม โอเค คนยังจดอยู่หน้าจออยู่ทุกคนปริบหน้าจอมาต่อ มาต่อนะคะ โอเคหลังจากทุกคนได้ลิสต์มานะครับ อันนี้ก็คือจะมีเอกสารที่ตั้งให้อยู่นะเป็นตารางสมมติเวลาใครจะจดนะครับ ก็อาจจะเอาไว้เขียนอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นเบอร์โทรชื่อ แล้วก็ซักเขาอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดเป็นบ้านหรือที่ดินก็เขียนตารางวาราคาทำเป็นบาทต่อตารางวาเก็บไว้นะครับ แล้วเราก็โทรไป สมมติเราโทรไปหาเขาครั้งแรก ได้ความว่ายังไงก็โน้ตลงไป เพื่อทำอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อจะได้เป็นระบบนะครับ เวลาเรามาดูครั้งต่อไป เวลาโทรหาเขาครั้งที่2ครั้งที่3เราจะได้รู้ว่าครั้งที่แล้วเราคุยกับเขาเรื่องอะไร โอเค ตรงเนี้ยใครถนัดพิมพ์ ใครไม่ถนัดพิมพ์สกปรกรกเลอะเทอะแบบพัดใช้ A4 นะคะ พัดไม่ถนัดคอม พัดถนัด A4 ปากกา แล้วก็ที่เหลือใช้แคปเจอร์เอา ใช่ โอเคปะ โอเค อย่าทำหน้ามึนดิพี่ปิ่มคือเมื่อกี้ให้แคปเจอร์เนี่ยจริงถ้าเวลาเราใช้แคปเจอร์ระหว่างที่เราโทรคุยกับเจ้าของอะเวลาที่เราดูซับเขาไปด้วยอะแล้วเราพูดไปด้วยอะ จะเห็นภาพ จะเห็นภาพว่าอาจจะค่อยเข้าสู่บทโรลเพลย์ทีหลัง แต่ยังไงก็ตามมือขวาเราอะต้องมีกระดาษ A4 กับปากกา เราโทรไป3 คอเราเริ่มจำไม่ได้แล้วนะว่าคอแรกพูดกับเราว่าอะไรโอเคไหมคะในพูดถึงตรงนี้ละโน้ตเอาไว้อีกตัวหนึ่งที่ต้องดาวน์โหลดเที่ยงนี้เลย โดยเฉพาะใครใช้ Samsung นะคะ iPhone ที่อาจจะช่วยไม่ค่อยได้ก็คือตัวอัดเสียง ตัวอัดเสียง ในมือถือ มันชื่อว่าถ้าใครใช้ Samsung ให้ดาวน์โหลดตัวที่ชื่อว่า call ACR ACR ก็ได้ครับ จดชื่อนะคะ ACR จดไว้ทำไมดาวน์โหลดเนี่ยไม่ได้เอาไว้แบล็กเมลคนอื่น เอาไว้ฟังตัวเองพูดว่าเราพูดอะไรไป หรืออีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำก็คือ call recorder เอา ACR ดีกว่า ACR มันได้เยอะกว่า ก็ได้ครับ ค่ะ แล้วแต่นะครับ เชื่อว่าบางทีพัดฟังเสียงตัวเองพูดนะ พัดมาเปิดฟังกับตั้งมา พัดฟังเสียงนี่ขนาดอยู่ธรรมดานะ ฟังเสียงตัวเองพูด ยังบอกตั้งเลยว่าทำไมกูพูดเยอะอย่างนี้วะ คือฟังบทสนทนาที่ตัวเองพูดแล้วพูดเยอะและเสียงสูงโคตรไม่น่าฟังเลยก็เอามาพัฒนาปรับใหม่ค่ะ นี่คือวัตถุประสงค์เลย วัตถุประสงค์เนี่ยจะบอกว่ามันดีกว่านั้นคือโทรไปสักพักหนึ่งคุยจบปุ๊บเขาชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ แล้วก็คุยอะไรไป แล้วจะบอกว่าประเด็นสำคัญเนี่ยในที่มันอยู่จากการที่เรากลับไปฟังซ้ำเนี่ยอ๋อเขาต้องการอย่างนี้นี่อ๋ออะไรอย่างเงี้ยครับ นะคะดาวน์โหลดไว้ ดาวน์โหลดไว้มีประโยชน์มาก ใช้ให้ถูกต้องอ่ะอย่า ๆ เอา ใช่ ไปใช้ อยาก ผิ เป็ ด นแบ็กเมย์ ถ้าใช้ผิดของทุกอย่างในโลกมันก็ใช้ผิดได้หมดอ่ะโอเค